หวัดดีฮะโอเคเดี๋ยวก่อนเข้าปราสาทเงาเดี๋ยวขอมาลุยตรงนี้ก่อนผมมาเปิดพรไว้นานมากแล้วพาร์ทไหนก็ไม่รู้ชายฝั่งทะเลครามเพิ่งนึกได้ว่ายังไม่มาโอเคเดี๋ยวเรามาสำรวจโซนนี้ก่อนจะได้เปิดแผนที่ใหม่ด้วย คือจริงๆผมจะไปปราสาทเงาแล้วเว้ยแต่ว่าผมสงสัยว่าไอ้ที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยมันจะกว้างแค่ไหนก็โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บแผนที่กันเลยตรงหมุดที่เราปักเมื่อกี้คือถ้ามันไม่ได้กว้างมากก็อาจจะไม่หรอกก็จะเอาโซนนี้ไปก่อนที่จะไปลุยปราสาทเงาทำไมขึ้นแน่เฮ้ยมาจากไหนวะโอ้โหนะมังกรพูดเดี๋ยวขอไปเก็บแผนที่ก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมาจัดการมันรูนอยู่ไหนวะอ๋อโอเคตรงนี้ เดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวไปเก็บแผนที่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดการมันมังกรพูดใกล้เหมือนกันนะเนี่ยแผนที่แต่ผมชอบโซนนี้มากเลยอะสวยจัดทุ่งดอกไม้เนี่ยชายฝั่งใต้โอ้มีพรไหมนะมีแยกขวาโอ้กลางเขียนมิเคล่าโอเค เดี๋ยวขอเปิดพรกันแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บไอตัวมังกรพูดปรึกษาเงาดอกไม้ม่วงข้าได้ทิ้งความลังเลไว้นะที่นี่ความลังเลต้นอ่อนเลือดน้ำหวานโอ้ทำไมเป็นสีม่วงวะเกี่ยวกับทรีหน้าปะเนี่ยขอดูแมปก่อนนะโอ้เดี๋ยวนะมันมีอันนี้ตรงพรที่เรามาเดี๋ยวนะโอ้น่าจะโหแล้วไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยมันนอนเลยมันปากนอนอะเดี๋ยวไปพักก่อนแล้วกันแล้วก็ไปเก็บมังกรพูดแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าจะไปไหนต่อ มาไปจัดการมันสายเวทผมไปรีสเตตัสมาเป็นสายเวทแล้วนะ พอดีอยากเล่นเวทแล้วก็ได้เอาชุดมนุษย์เงินมาใส่ด้วยชุดของราติน่าไม่ได้ใส่สักทีชุดสวยๆบางชุดก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะฮะตั้งจากเกมหลักผมก็เลยหาโอกาสมาใส่เลยแล้วกันผมว่ามันสวยดีนะชุดนี้สายเวทก็ต้องผมเอาที่ชีมาดึงความสนใจช่วยด้วยดีกว่า จะได้จบเร็วๆไอตัวเนี้ยผมว่ามันยากสุดแล้วนะในบรรดามังกรเพลิงพูดทั้งหลายเนี่ยเพราะว่ามันมีไอพวกวิญญาณด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่าเลือดมันเยอะมากเลยมาเจอพลังขึ้นเต่าหน่อยนะมังกร
15,000 โอเค FP หมดก่อนต้องรีบจัดการมันก่อนที่มันนี่มันเรียกวิญญาณมาแล้วไปเลยดีกว่าอุ้ยผิดขี่ม้ายิงเอาแล้วกันตายยังไม่ตายอีกเลยเอาไปอีกดอกจริงก็สายเวทนี่ก็เป็นอะไรที่ง่ายดีนะ กลับไปที่พรนี้แล้วกันพรแรกของเราเดี๋ยวสำรวจโซนนี้ให้หมดก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไปโซนที่มีกางเขนมิเคล่านะสวยจริงๆนะโซนเนี้ยผมว่าทำสวยอะเหมือนมันเป็นดอกไม้เรืองแสงอะเดี๋ยวเราไปทางขวาแล้วกันม้าอยู่ไหนวะลืมนี่ไปทางขวาไอโซนที่มีมังกรเนี่ยตรงลานกว้างๆครับผมขี่ม้าดูแล้วมันไม่มีอะไรนะนี่มันตัดมาลงดีกว่ามันจะยาวเกินเนี่ยเราไปตรงเกาะดีกว่าหนอนฟ้าอีกแล้วไม่ทำมันแล้วกันนะวิเงาชิบอีตัวนี้โอ้โหดูมันฟันรัวๆมาเจอเวทหน่อยอุ้ยโดนจับชิบหายแล้วเฮ้ออ้าวไม่ตายแต่เกือบเย็นเด้ออีกนิดเดียวก็ไม่ตายไปเลยนะแล้วไอ้พวกเงามันมาอยู่ทำไมตรงนี้วะมีวิญญาณเหรอแถวๆนี้เป็นสุสานคนตายหรือเปล่านี่แถวๆนี้นกอีกแหละไม่มีอะไรนะแค่อยากลองเวทเฉยๆแต่เปลืองมานาจัดเลยอ่ะโอ้ยอ้าวมันไม่ยิงเราเหรอผมก็นึกว่ามันจะยิงเราไอ้ลูกสายฟ้าเนี่ยเฮ้ยมันยิงหมดแล้วเหรอแรงมากเลยเนี่ยไอ้ลูกสายฟ้าเนี่ยเฮ้ยโอ้ดีนะล็อกเป้ามาเจ้าไม่อาจสู้เวทบนของข้าได้หรอกเราจะไปตรงนั้นยังไงเนี่ยเกาะเนี่ยอ๋อดูจากลักษณะแล้วเนี่ยเหมือนจะต้อง
มีทางลัดไปนะเนี่ยต้องหาให้เจอซะแหละมันจะยิงเราวะยิงมายังมาเก็บหน่อยโอ้ให้แต่อะไรก็ไม่รู้โอ้ทางนี้เหมือนมีทางไปต่อนะเนี่ยขวามือเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขอไปทางซ้ายก่อนแล้วกันมันไปยังไงวะไอ้เกาะเนี่ยเฮ้ยพรเยี่ยมดีนะมีพรใกล้ๆ ไปต่อเลยแล้วกันเราก็ไม่มีอะไรมีอยู่โอ้ยเวล2มันเงียบแปลกๆนะทางลักษณะเนี้ยมันจะต้องมีอะไรดักซุ่มเราแน่มีไหมไม่มีวะไม่มีเลยล่ะโอ้1 นายโอนเหรอวะไอตัวโอนนี่ว่าเสียบหลังได้ไหมเนี่ยโหยแรงเกินมันวาร์ปเรียบร้อยน้องอ้นปรมาจารย์ดาบเดี๋ยวนี้มันมาเป็นมอนข้างทางแล้วเหรออ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะก็เก่งอยู่แหละถ้ามันเป็นมอนข้างทางก็ถือว่าเก่งอยู่มืดว่ะจะตกอะไรไปเป้าเนี่ยมืดขนาดนี้ต้องล้อกำแพงละเฮ้ยอะไรระเบิดเมื่อกี้เป็นบ้านให้พวกมนุษย์เหรอเนี่ยหรือว่าไม่รู้จะใส่มอนอะไรก็เลยใส่มนุษย์มาโอ้ยดาบวิญญาณเอาเรื่องมันก็จะมีถ้ำคือเราจะไปทางขวาก่อนนะฮะเดี๋ยวมันจะหลงทางนะทีนี้ตัวใหญ่แต่มันก็ไม่ได้อึดมากนะก็ยังเป็นมอนกี้เหมือนในเกมหลัก เดี๋ยวเฮ้ยหลงทางเชี่ยแล้วไงมาจากทางไหนวะทีเนี้ยไม่ใช่ทางนี้แหละมั้งเพราะว่ามีขุดอุ้ย
มันระเบิดไอ้พวกนี้มันระเบิดว่ะแสดงว่าไอ้พวกหัวแดงนี่มันระเบิดได้เฮ้ยมีถ้ำด้วยเว้ยมีตัวดักเว้ยมางั้นนะเจอกันหน่อยโอ้มอนมันตายง่ายหรือว่าเราเวทเราแรงก็น่าจะเกี่ยวนะเพราะว่าผมดันไปรีสเตตัสแล้วก็คือแบบเอาไปลงกับค่าความฉลาดแบบเยอะมากอะ80-90เลยมั้งเนี่ยที่ผมเอาไปใส่ค่าความฉลาดอะนอกนั้นก็ใส่สเต็งใส่เด็กนิดๆหน่อยๆเฮ้ยมันทางเดิมหรือทางเดี๋ยวนะทางเก่าหรือทางใหม่วะน่าจะทางใหม่อุ้ยยิงมาถึงด้วยเว้ยโอ้ออกมาโอ้โหเยอะจังมีตัวใหญ่แล้วก็มีตัวแม่แล้วก็ตัวเด็กต้องเก็บตัวเด็กกันโอ้ยเอาไงดีเริ่มเก็บตัวไหนก่อนดีวะเก็บตัวใหญ่มันเห็นแล้วมานี่ไม่ถึงเกือบไปแล้วเมื่อกี้โอ้ยหมอกมาลงอีกปะโถเดี๋ยวนะผมเอาธนูเก็บเอาดีกว่าคือตัวแม่มันก็ไม่น่ายากหรอกแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมาทำเราเสียจังหวะนะไอ้พวกเด็กๆเนี่ยเบาจังวะกว่าจะตายตั้งหลายดอกโอ้ยหลายตัวอยู่นะเนี่ยโอ้ยทำไมชอบวิ่งแฉลบออกข้างจังขอโดนหัวนะไอ้พวกนี้มันจะมายุ่งกับเราไหมเนี่ยอุ้ยไม่โดนขอหัวโอ้ไม่ตายเว้ยโอ้ยกว่าจะตายหมอขายพอดีน่าจะหมดแล้วแหละ ยังเหลืออีกเนาะมาเจ้าพวกหนูทั้งหลายไม่โดน
มาตัวแม่ไม่ต้องบัฟก็ได้มั้งไม่น่าจะยากฟิวมาคุณแม่ง่ายเกินเฮ้ยดาบดาวคู่เป็นดาบแทงเหรอเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะ โซนนี้เหลืออะไรอีกบ้างนะน่าจะหมดเท่านี้หรือเปล่ามีมาเนี่ยมันดีจริงๆเลยน่าจะหมดแล้วเฮ้ยอันนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ยเรือเนี่ยโอ้โอ้ดอกใหญ่อย่างนี้หน่อยค่อยดีเดี๋ยววาร์ปกลับไปสำรวจโซนที่เหลือนะชายฝั่งตะวันตกมีโซนขอบหน่อยๆนะที่เรายังไม่ได้ไปที่ผมยังไม่ได้ดูขอแวะดูหน่อยมันไปทางไหนวะไอ้เกาะเนี่ยมันต้องมีทางไปนะเนี่ยน่าจะมีหลุมหรือเป็นอุโมงค์อะไรสักอย่างอ่ะเพราะว่าเกมนี้คือเอลเดนลอร์ดไม่สามารถว่ายน้ำได้นะครับ ถ้าหาไม่เจอก็ค่อยไปเข้า YouTube เอา แต่โซนนี้มาอย่างโซนนี้ยังไม่มาหรือมาแล้วอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยนี่ไงว่าแล้วเชียวนี่อันนี้แหละผมว่านี้แหละถ้าไม่ใช่น่าจะหา ทางแยกอีกแหละไปขวาก่อนเลยนะขวาร้ายซ้ายดีเราจะไปทางที่มันร้ายก่อนนะฮะเพราะทางที่ร้ายมักจะมีไอเทมตัวระเบิดเกือบไปแล้วโอ้ไอเทมง่ายนี่ไงแล้วมันก็ไม่ใช่เว้ยมาโผล่เรือโอเคก็คุ้มค่าอยู่นะมีดอกระฆังดอกใหญ่มาตรงเรือที่เราขึ้นไม่ได้ผมว่าน่าจะเป็นทางซ้ายแหละที่ไปเกาะ ลุยลุย
ยาวจังวะอุ้ยซีฟู้ดไปแล้วครับขี้เกียจสู้กับมันแล้วอ่ะอีกุ้งเนี่ยเฮ้ยยาวนะเนี่ยจะมาโผล่ไหนเนี่ยยีดโอ้โหเดี๋ยวพนักงานต้อนรับ ง้างกล้ามรอเลยโอ้ยมาโผล่เกาะแล้วมาโผล่เกาะพอดีโหมุมนี้สวยจัดขวดน้ำหอมรานาถ้าหาไม่เจอนี่นอนไม่หลับโอ้โหแต่มุมนี้สวยจัดสวยจริงเนี่ยโอ้ยโอ้ไม่น่าไปโดดใส่เลยอุ้ยแพะขาวอุ้ยน่ารักจังนอนขอเล่นด้วยหน่อยแพะขาวนี่ดีนะเนี่ยมันไม่วิ่งชนเราอะน่ารักจังอะโอ้ยมีตะกร้าไฟข้างบนด้วยเว้ยขอมาดูหน่อยนะครับใครอยู่ตรงนี้ว้าขอลองดาบหน่อยเดี๋ยวเราจะเอาดาบอนนี่แหละมาสู้มาเลยฮะใครเอ่ยนักเต้นระบำแห่งรานาโว้โอ้โห5,000อุ้ยนักเต้นระบำไม่ถูกใจสิ่งนี้โอ้ยไม่ได้เฉิดฉายเลยมันแรงเกินมาบิ้วเราเนี่ยเฮ้ยโอ้ยได้ชุดเฮ้ยชุดสีแดงปะเนี่ยที่เห็นในเทรลเลอร์อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองเยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆเยี่ยมสุดโซนนี้ก็น่าจะหมดเท่านี้แหละฮะเดี๋ยวกลับไปสำรวจต่อผมจะไปทางไหนก่อนดีมาทางนี้ก่อนแล้วกันดูจะสั้นดีนะเนี่ยเป็นชายหาดหูเดี๋ยวซากมังกรหรือวะอันนั้น นะขอหามุมดูอีกทีแป๊บเฮ้ยไอ้นี่เกือบไปแล้วชีวิต โอ้ยเกือบตาย
ขอดอกระฆังแก้วไม่ใช่ดอกใหญ่โดดข้ามไปได้ไหมเนี่ยได้อยู่คู่มือประดิษฐ์ว่ะโอ้ปีกมังกรโคตรใหญ่อ่ะอันนั้นอะนี่ขนาดเราอยู่ตั้งไกลนะเนี่ยเอ้าน้องแพะขาวอีกแล้วเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยตรงนี้เอ้าไอ้เงาว้าเฮ้ยโอ้โหฟันรัวเกินนะต้องเล่นมันต้องอย่าให้มันฟันเราฟันรัวเกินไอ้หมอนี่ตัวมันก็ไม่ได้หนาเท่าไหร่แต่แค่มันฟันรัวจัดรูนเราอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไงขอดอกใหญ่นะอุ้ยดอกใหญ่จริงๆด้วยได้กี่ดอกแล้ววะเนี่ยโอ้พวกแมลงนิ้วแมลงนิ้วมาอยู่อะไรแถวนี้ช่องนี้มันไปไหนวะเนี่ยสวยอะพอฟ้ามืดๆหน่อยแล้วมันเรืองแสงแล้วมันสวยจริงๆนะไอ้ทุ่งดอกไม้เนี่ยโอ้ยไอ้นี่อีกแล้วลูกไฟนะที่เดิมนี่ตรงนี้อ๋อนี่ทางลงวิได้ขานกด้วยขอขานกเดี๋ยวขอไปเก็บของกันเดี๋ยวโดดตายเป็นดอกใหญ่อีกแล้วเว้ยแจกเยอะจัง ตรงนี้รู้สึกเหมือนจะได้3 ดอกแล้วนะเนี่ยโดดลงได้ป่าวะโอเคไม่เจ็บไม่ตายก็โอเคแล้วโหชายหาดมันยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมาลงตรงนี้เจ็บเฉยนิวเยอะจัดขี้เกียจสู้กับพวกมันอ่ะขอขี่ม้าดูของเฉยๆแล้วกันนะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนี่หว่า
โหมันเป็นรูปมังกรเลยนี่หว่าในแผนที่พอดูดีๆแล้วอะอุ้ยโอ้ก็ว่าอะไรมันเห็นอยู่นะที่เล็บมันโผล่แต่ไม่นึกว่ามันจะเป็นแมลงมันไอตัวแมลงนิ้วเนี่ยอย่างเงี้ยเล็บสวยเชียวไม่มีอะไรเลยทำไว้หลอกคนมาตายปะเนี่ยแถวนี้โอ้มีอยู่เป็นโลนเฉยๆตื้อเฮ้ยขอดอกใหญ่อีกสักดอกได้ไหมล่ะงั้นอะไหนๆก็ได้ไหนแล้วโอ้ไม่ใช่วะ ถือว่าให้เยอะแล้วก็ไม่เป็นไรซากโบราณสถานองคุรีแห่งตรีอาโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยดูแบบดูขลังจริงอันเนี้ยไอ้ซากโบราณสถานอันเนี้ยเป็นนิ้วเหรอโอ้ยมันมาตรงนี้โอ้โหแล้วอย่างกว้างขอไปดูหน่อยแล้วกันนะเป็นนิ้วจริงด้วยโอ้บ้านของไอ้พวกนิ้ววะเนี่ยโอ้ยเยอะแยะโหดูแบบดูยิ่งใหญ่นะเนี่ยเฮ้ยอะไรอะโอ้ยิงเวทได้ด้วยโอ้โหโอ้เยอะจัดไม่ไหวแล้วจะให้สู้ทุกตัวก็คงไม่ได้นะเฮ้ยนี่มันที่ก๊อปปี้ความทรงจำเดี๋ยวค่อยมาก๊อปแล้วกันยังไม่มีอะไรให้ก๊อปตอนนี้ ขอไปดูหน่อยสิมันแบบโอ้ผมว่าทำงานอาร์ตทำมาแบบดีนะเนี่ยเหมือนมันจะพาเราไปตรงนี้วะเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเหมือนปากนอนเลยอะเอาไงดีเราถ้ามันใหญ่เบอร์นี้นี่จะสำรวจไหวไหมเนี่ยหุยงูโอ้ไอตัวดูดหัวเปล่าวะเนี่ยว้ายไปแล้วกันงั้นนะเฮ้ยทางไปไหนอีกวะขอลองมันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นี่หว่าพวกนี้ข
ขอลองสู้หน่อยแล้วกันนะอุ้ยเป็นงูที่มีตีนไก่เอ้ยไม่ใช่เป็นงูที่มีมือมีตีนโอ้ยมันก็โอ้โหเยอะซะเหลือเกินนะมีทั้งแมลงนิ้วทั้งไอตัวนี้เว้ยงั้นผมขี่ม้าไปเลยดีกว่าดูแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะเฮ้ยมันจะไปโผล่ตรงนู้นปะเนี่ยเดี๋ยวหาพรสักจุดไว้เซฟแล้วค่อยไปดูไอ้ตรงที่เหมือนนอนมันนอนในแผนที่มันปากนอนโอ้ใครมาทำกระท่อมไว้สักไก่กระท่อมผู้ไล่ตามองคุลีเหรอคู่มือประดิษฐ์ของผู้ไล่ตามองคุลีทฤษฎีของข้าเป็นความจริงเหล่าองคุลีนั้นถือกำเนิดขึ้นจากซากโบราณสถานพวกนี้เช่นนั้นหากข้าท่านระฆังแขวนนั่นก็จะได้รับการโอบกอดในอ้อมอกของมารดาผู้สูงส่งรู้สึกเหมือนว่าพวกองคุลีน่าจะเป็นเอเลี่ยนที่มาจากนอกโลกนะเพราะจากไอ้คำพูดของไอ้เขาอีเมียเนี่ยอย่าบอกว่าพระมหาประสงค์เนี่ยคือมาพร้อมเหมือนบิ๊กแบงอ่ะแล้วเหล่าองคุลีก็น่าจะมาตกลงบนดินแดนเนี่ยเป็นเอเลี่ยนว่างั้นเถอะมันไปไม่ได้เลยเหรอวะเนี่ยอย่าบอกนะอุ้ยอย่าบอกนะว่ามันทำไว้เพื่อให้เรามาเจอแค่กระท่อมแค่นั้นนะไม่มีอะไรจริงเหรอวะเนี่ยนิ้วเทียมเอาไปทำอย่างเนี่ยไม่น่าจะไปได้วะน่าจะมีแค่นี้คิดว่านะเราไปเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยคือบรรยากาศมันดูดีนะผมว่ามันดูขลังดีแต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้เก็บเลยอะทำพื้นที่ไว้สักกว้างใช่แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยอะอะไรวะ
เป็นซุ้มอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อนี่คือระฆังเหรอโอ้โหเป็นระฆังแต่ใช้เป่าเอาเนี่ยนะโอ้ยเครื่องรางเมล็ดสีชาติน่าจะเป็นขั้นสูงสุดแล้วขออ่านไอเทมแป๊บหนึ่งจะได้รู้เครื่องรางสีชาติเมล็ดพฤกษาทองที่เชื่อกันว่าไม่มีอยู่จริงชิ้นที่เก่าแก่ที่สุดทำเป็นรูปทวีองคุลีคาดว่าสื่อถึงจุดเริ่มต้นของพฤกษาทองสื่อถึงทวีองคุลีน่าจะมีอีกนะเนี่ยรู้สึกตรงนี้ก็ไปไม่ได้งั้นข้ามไปเราไปอีแง่งนี้ดีกว่าจริงๆพื้นที่นี้จะว่าไม่มีอะไรก็ไม่ใช่นะผมว่ามันเป็นแอเรียที่สำรวจสนุกทีเดียวนะมันมีความแบบผมชอบความแบบซับซ้อนอะซับซ้อนของมันที่มันดูแบบดูมีอะไรซ่อนไว้ไม่ได้เปิดให้เราเห็นได้ง่ายๆดีอะไรตรงนี้ผมชอบอะยกเว้นอีตรงไอ้ซากทวีองคุลีอะโอ้ยหยุดม้าไม่ได้เลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันทำสวยด้วยว่ะแอเรียตรงนี้เท่าที่เล่นมาเนี่ยผมว่าแอเรียเนี่ยผมว่าผมชอบสุดสวยออกแบบดีหมายถึงแค่แอเรียเฉยๆนะไม่รวมพวกดันเจียนอะไรพวกนี้นะไม่รวมปราสาทด้วยไม่รวมปราสาทด้วยอุ้ยโอ้ยยิงฉันก็เกือบตายเลยพวกนี้ดอกใหญ่อีกวะเนี่ยเวล9เว้ยผมเห็นในเทรลเลอร์ผมก็ว่ามันสวยแล้วนะแต่พอได้มาเล่นจริงๆนะผมว่าตรงนี้สวยดีเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยมันจะเคลื่องไหไหยักษ์ซะด้วยว่าโอ้ยังจะโดนอีกนะมาพี่ยักษ์พี่โทรสุดซะแล้วโดนไปคาถาทั้งหลายแหล่ตูมโอ้ตายแล้วหงายท้องเลยอ่ะโอ้หายใหญ่แล้วมันมีกี่ไหวะเนี่ยทั้งเกมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวตายโง่อีกแล้วเฮ้ยไม่น่าเลยนะครับมุมนี้สวยมากเลยอะสวยจริงๆนะเนี่ยเดินน่ารักใช่ตักไม่เดินต่อแล้วเหรอไปดีกว่าไร้สาระ
จืดจืดจืดดือโอ้มีไอเทมอยู่ด้วยเว้ยนึกว่าจะเป็นดอกใหญ่อีกไม่ฟันดีกว่าตอนแรกว่าจะฟันแต่ว่าสงสารเพราะว่าน้องน่ารักกันนะโอ้ว่าแล้วมันไม่ได้มีแค่นี้นี่หว่าโหยมีแอเรียลงไปอีกว่ะคู่มือประดิษฐ์น่าจะเกี่ยวกับทรีหน้านะเนี่ยตรงเนี้ยลงหลุมดีกว่าเราโหลึกมากยอมใจคนออกแบบเลยว่ะเฮ้ยลึกจัดโหเดี๋ยวนะมันลึกจริงนะเนี่ยเห็นพรแล้วโอเคลงไปกี่ขั้นวะเนี่ยผมว่ามันมีแอเรียซ่อนอยู่ใต้นี้อีกใหญ่ๆอีกแอเรียแน่เลยผมว่าเดี๋ยวมาลุยพาร์ทหน้าดีกว่าแอเรียตรงนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะเนี่ยเดี๋ยวกลับไปหาเขาอีเมียหน่อยดีกว่าเราไปลั่นระฆังแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่จริงๆก็น่าจะจุดไฟให้มันสว่างกว่านี้หน่อยนะเนี่ยลุงข้าได้ยินเสียงระฆังอันพิศวงของเจ้าค่ำคืนนี้ท้องฟ้าพร่างดาวช่างงดงามเสียจริงเหมือนโชคชะตาที่สว่างเจิดจ้าของเจ้าเลยว่าไหมข้าให้เจ้าแผนที่มีที่ใหม่อีกแล้วเนี่ยละอองดาวที่รักไม่ต้องเกรงใจข้าแค่อยากเป็นกำลังให้ขอให้ดวงดาวเจิดจรัสจงชี้นำเจ้าผมรู้สึกว่ามันหลอกใช้เรานะไอคนเนี้ยเจ้าเองก็น่าจะเคยเห็นมาบ้างใช่ไหมการลวงหลอกปลิ้นปล้อนในโลกแห่งพฤกษาทองความโง่เขลาของผู้คนความทุกข์ระทมทำไมถึงไร้ทางเยียวยาได้ขนาดนี้น่าเศร้าที่คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วมันพังพินาศมาแต่แรกแล้วไงเล่าทุกคนล้วนเสียสติกันไปหมดทั้งมาริกาทั้งองคุรีที่ชี้นำทางเรื่องนั้นแหละที่ข้าเศร้าใจต่อให้คนเราดิ้นรนมากเพียงใดถ้าฐานรากมันพังแต่แรกเสร็จแล้วก็ไม่มีทางทำอะไรได้
หมายความว่าไงเนี่ยที่ลุงพูดเนี่ยมิเคล่าเจ้าหนุ่มนั่นรู้อยู่แล้วว่าชาติกำเนิดสายเลือดตัวเองมันแปดเปื้อนและบ้าคลั่งยังไงน่าเวทนายิ่งนักเขาถึงได้อยากสละทิ้งทุกอย่างทั้งที่ทุกอย่างเป็นความผิดแม่แท้ๆโอ้มีคาถางั้นเราจะซื้อไว้ทั้งหมดนะครับเผื่อเราได้ใช้ซื้อไปให้หมดแล้วกันนะไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าแต่จะซื้อไปให้หมดผมรู้สึกว่าแกหลอกใช้เราเว้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าพาร์ทนี้น่าจะจบไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวขอหามุมสวยๆกันไม่อยากเห็นหน้าอีเมียเดี๋ยวนะหามุมกล้องที่มันบังกันบังอย่างวะเดี๋ยวเสียเวลามากมาได้สักทีก็น่าจะจบกันไว้เท่านี้นะครับสำหรับพาร์ทนี้เดี๋ยวพาร์ทต่อไปเดี๋ยวไปลงหลุมกันตรงที่เราเปิดพรไว้น่าจะเกี่ยวกับทรีน่าแหละขอลาไปด้วยท่าเดิมวงแหวนมิเคล่าสำหรับพาร์ทนี้สวัสดีครับ